ตั๋วเครื่องบินน่ะมันต้องใช้เงินซื้อลูกถ้ามัมมี่กับแดดดี้ไม่ได้ทำงานมัมมี่ก็ไม่รู้จะเอามาจากไหน ของยายละแม่ก็เรานี่คือเดมี่อาจจะชอบมีกระปุกหยอดเหรียญอะไรเงี้ยเห็นพ่อวางเงินอะไรตรงไหนนั่นก็หยิบเงินพ่อก็คือไม่มีใครแคร์ว่านี่คือเป็นฉากรายการอะไรเนี่ยจะมาเข้าจะมาเลยจากการที่ดีแลนทำงานมาเยอะๆ What do you want to do with all that money Nothing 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 พูดถึงเรื่องลูกคือแบบร้องไห้ตลอดโอ้ยแม่ลูกควรจะมีชีวิตที่แบบเป็นเด็กเลยใช่ปะเป็นเด็กแล้วก็แบบฉันทำอะไรอยู่วะฉันเอาลูกมาทำอะไรWelcome to Mothership จักรวาลตัวคลอดบุตรไม่อยู่ในแค่ตัวแม่ค่ะเย้คือจริงๆอ่ะท็อปิกวันเนี้ยเราเคยคุยกันมาก่อนแล้วแอร์รู้สึกว่าแอร์ได้คำตอบที่ดีมากจากเดียแอยากจะมาแชร์ให้แบบคือตอนนั้นนางยังไม่มีลูกไงแล้วนางก็มาถามตอนนี้นางมีแล้วคุยง่ายคืออยากรู้เรื่องชาวบ้านก็คือมันเป็นท็อปิกของการที่พ่อแม่เนี่ยเป็นดาราเราเอาลูกเข้ามาอยู่ในสปอตไลท์อะเราดีลกับลูกยังไงคือเราสอนลูกยังไงเราบอกเขาว่ายังไงวันนี้ทำงานนะเดมี่อย่างเงี้ยคือเป็นแบบซูเปอร์สตาร์แล้วตั้งแต่เกิดนึกออกปะคือเราต้องบอกคือลูกเราอะจะเข้าสู่การทำงานเร็วกว่าคนอื่นถูกต้องคือเด็กเหมือนเริ่มมาทำงานเลยตั้งแต่แบบแบบบอกซึ่งของยูก็น่าจะเคสเดียวกันถ่ายรีวิวถ่าย YouTube ถ่าย YouTube ก็จริงๆก็คืองานแม่แต่ลูกก็จะมีพ่วงไปด้วยอันจริงก็คือเรื่องวันนี้ที่จะมาแชร์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านเดียเนาะก็คือครอบครัวเดียซึ่งก็อาจจะไม่เหมือนกับบ้านคนอื่นหรือแบบคนอื่นที่อยู่ในวงการที่มีลูกเขาเลี้ยงลูกไงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เหมือนกันทุกคนแต่อันเนี้ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นในครอบครัวเดียละกันเนาะก็คือมาแชร์มาเล่าคือโนดราม่านะคะชนีง่ายเอาเริ่มตั้งแต่คนแรกเลยละกันตั้งแต่ดีแลนเนาะได้คิดไว้ก่อนป่ะว่าเดี๋ยวพอลูกออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องไปออกงานไปทำงานอะไรแบบนี้ตอนนั้นดีแลนเกิดคือดังมากนะเป็นข่าวแบบข่าวระดับประเทศนะเว้ยเด็กยักษ์ใช่ป่ะเด็กยักษ์คือถ้าถามว่าคิดไหมว่าลูกจะต้องไปเจอก็ไม่ได้คิดหรอกแต่มันเหมือนมัน happening ไปเองแล้วเราก็ปรับสภาพชีวิตเราให้ตามสิ่งที่ถูกโยนมาใส่ชีวิตเราว่าโอเคลูกเกิดมาจะต้องถ่ายรีวิวอันนี้นะเดี๋ยวพอคลอดลูกได้2 วันคุณจะต้องแถลงข่าวนะจะจำได้ว่าเรื่องแถลงข่าวอะไรอย่างเงี้ยใช่คือเหมือนมันเป็นเหมือนสเต็ป1 2 3 4ที่คุณจะต้องทำในฐานะคนที่ทำงานในวงการบันเทิงว่าชีวิตคือเป็นชีวิตที่ต้องแจ้งคนอื่นตลอดเวลาถูกปะก็มีการรายงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นอ่ะได้คุยกับพี่แมทไว้ก่อนไหมว่าแบบมีแบบลิมิตหรือว่าเราจะทำแบบนี้นะแล้วเราจะไม่ก็คือ go with the flow ไปเลยใช่ปะก็คือ go with the flow คือรู้สึกว่าณตรงนั้นทุกอย่างมันใหม่หมดตั้งแต่การที่มีลูกก็มีลูกคนแรกเราก็ยังแบบตายแล้วฉันเพิ่งเป็นพ่อแม่การเป็นพ่อแม่มันทำยังไงคือมันก็ต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปในแต่ละโจทย์ที่เขาโยนมาให้เราอะไรเงี้ยก็คงไม่ได้ตั้งเป็นแบบลูกจะต้องไปออกงานแค่นี้นะหรือว่าแค่นี้อะไรเงี้ยคือไม่ขนาดนั้นเราไม่ทำอะไรถูกใช่ไหมมันไม่สามารถตั้งกฎมาได้เราก็ต้องดูเฉพาะหน้างานเราจำได้ไหมว่างานแรกที่พาเดลันออกคืองานอะไรจำไม่ได้แล้วว่างานแรกคืองานอะไรน่าจะเป็นแบบถ้าไม่ใช่เดลันหรือเป็นแบบเดมี่อะไรก็ได้งานแรกๆที่แบบเราเห็นรีแอคชั่นลูกแล้วแบบเขาเอนจอยหรือว่าโอเคลูกแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมคือดีแลนเนี่ยจะเป็นเด็กที่ไม่ชอบไม่เอาคือสมมติว่าเราอะไปร้องเพลงบางทีเราก็จะหิ้วหนีบลูกไปด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าเมื่อไหร่ที่แม่ลงจากเวทีหรือว่ามีคนต้องถ่ายรูปดีแลนก็ no go away อย่างเงี้ยคือเขาก็เหมือนต่อต้านแต่ตอนเนี้ยโอเคไปได้โตแล้วแต่ว่าถามว่าชอบไหมก็ไม่ค่อยแต่กับเดมี่อย่างเงี้ยเดมี่จะเป็นคนที่แบบถ้าเห็นเวทีแสงสีเสียงเยอะๆชอบเกี่ยวไหมลูกผู้ชายลูกผู้หญิงหรือไม่เกี่ยวดีออนชอบดีออนก็ชอบดีออนไปไหนนี่คือยิ้มใส่ไม่มีกลัวใครคือเรียกว่าเด็กแต่ละคนอ่ะไม่เหมือนกันก็ต้องดูด้วยว่าลูกเราเป็นยังไงแล้วตอนดีแลนเนี้ยเวลาเขาไม่อยากไปหรือเขาไม่อยากทำอ่ะเราบอกเขาว่าไงคือลูกอ่ะผ่านงานมาเยอะหลายแบบใช่ป่ะเพราะว่าไปอีเวนต์ก็แบบนึงถ่ายแบบก็แบบนึงถ่าย YouTubeก็อีกแบบหนึ่งทำงานมากกว่าป้าอีกลูกฮัลโหลคือในแต่ละงานมันก็จะไม่เหมือนกันแต่ว่ามันก็มาถึงพอยต์หนึ่งที่แบบมันมีวันที่ลูกไปถ่ายโฆษณาเขาก็เหมือนไม่อยากทำสมมติว่าโฆษณามันจะมี2แบบถ่ายเป็นหนังแล้วก็ถ่ายเป็นภาพนิ่งไอ้วันที่มันจะยากสุดคือ
ถ่ายภาพนิ่ง คือสมมติว่าถือproduct อย่างนี้ ถือชูขึ้นมาห่างจากตัวอีกนิดนึง โยกมาข้างหน้านิดนึง แค่ขนาดเรายังยากเลย แล้วดีแลนก็ต้องยิ้มด้วยลูกอย่าปิดตาลูกตาโตๆลูก โอ้ย ยิ้มอะไรอย่างเงี้ย คือเราด้วยเด็กเนี่ยเวลาเขาจะทำเนี่ยคือเขาจะทำได้แค่ไม่กี่ทีที่ทำตามคำสั่ง แต่พอมันต้องทำหลาย ๆ ทีหน้าเขาก็คือมันไม่มีความเฟกอ่ะ มันจะแบบจริงใจแบบไม่มีเศษแทรกอ่ะคือ เริ่มไม่ไหวแล้ว อย่างเงี้ยคือมันจะออก มันจะออก ปะแล้วก็วันที่ถ่ายหนังโฆษณาก็เหมือนกัน ถ้ามันเป็นเรื่องราวที่เขาเอนจอยสมมติเป็นการวิ่งเล่นในสนามหญ้าที่เป็นอยู่ในฉากที่ในโฆษณา ลูกก็จะแฮปปี้จริง ๆ แล้วมันไม่ต้อง acting มันคือเขาเล่นสนุกจ คือให้ ริ เขา ง เล่นจริง แต่ฉากไหนที่มันจะต้องแบบทำซ้ำๆซ้อนๆพูดเหมือนเดิมซ้ำๆซ้อนๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาแบบเริ่มไม่ค่อยโอเค ๆธรรมชาติของเด็กอ่ะ ถูกจนเขาบอกมัมมี่ I just want to go play แม่ดีเลยแค่อยากจะไปเล่น จึกเลยนะ คนเป็นอย่างเราเนี่ยอยู่ในกองก็แบบ ฉันทำอะไรอยู่วะ ฉันเอาลูกมาทำอะไรจริง ๆ คือมันแซดอยู่อ่ะ ฉันเห็นว่ามันจะร้องไห้ไม่เป็นไรทิชชู่มาพูดถึงลูกไง ทิชชู่เข้าได้นะคะ ว่าจะร้องไห้ รออยู่นะคะ พูดถึงเรื่องลูกคือแบบร้องไห้ตลอด โอ้ยแม่โหไม่เป็นไรเล่าให้ฟังเฉย เราอ่ะ มันมีช่วงที่ทำงานแบบเยอะมากแล้วเรารู้สึก guilty เพราะแบบเฮ้ยลูกควรจะมีชีวิตที่ ๆ แบ เป็ บ นเด็กอะไรอย่างงี้ใช่ เป็น ปะ เด็กแล้วพอเขาพูดอีกแล้วว่าดีแลนแค่อยากไปเล่นดีแลนเหนื่อยแล้วก็แบบฉันทำอะไรอยู่วะ ฉันเอาลูกมาทำอะไรอ่ะทำไมลูกไม่ไปเล่นวิ่งเล่นในสนามหญ้าเหมือนคนอื่นเขาเราก็เด็กกับพี่แม็กก็แบบมันจึกนะแต่เราก็แบบแต่มันคืออาชีพเรา มันไม่เหมือนของคนอื่นนี่คืองานของพ่อแม่แล้วมันก็พ่วงลูกเข้าไปด้วย ถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราก็ไม่ต้องทำงานอ่ะมันก็จะมีพูดเด็กกับพี่แม็กก็จะคุยกันว่าแบบต้องอธิบายเขาว่าแบบเราโชคดีนะลูกที่เรามีงานทำแล้วสิ่งที่เราเงินที่เราหามาได้เนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถทำในสิ่งที่เราอยากทำมามีกับดาดีก็จะพาหนูไปเที่ยวทะเลได้ เพราะว่าเวลาไปตั๋วเครื่องบินน่ะมันต้องใช้เงินซื้อลูก ถ้ามามีกับดาดีไม่ได้ทำงานมามีก็ไม่รู้จะเอามาจากไหน ที่จะพาหนูไปสนุกในที่ต่างๆได้ ของยายล่ะแม่ก็เรานี่คือเดมี่อยากรู้เล่น ว่ะอันนี้ยังไม่เคยถูกถามอันนี้ยังไม่เคยถูกถาม โอเค คือบางทีคนเขาก็จะบอกว่าอย่าสอนลูกเรื่องเงินมากๆ เหมือนทำสิ่งนี้ถึงจะได้รีวอร์ดกลับมา มันเป็นการสอนที่ไม่มันเป็นการแลกเปลี่ยนที่ไม่ถูกต้อง คือสำหรับเดียรู้สึกว่าเดียไม่เห็นด้วย เพราะว่ามันคือความจริงที่อย่าโลกสวยอ่ะ คือไม่รู้จะให้พูดยังไงอย่าโลกสวย nothing is free nothing comes for free แล้วก็ the world runs by money baby คือมันคือ the truth of life อะแต่เดียคิดว่าสิ่งที่จะต้องสอนลูกก็คือว่าเราทำมาแล้วเงินก้อนนี้เราเอามาทำอะไร เรารู้จักเซฟมันอย่างดีแลนอย่างเงี้ยเวลาจะซื้อของเล่นก็จะบอกว่าดีแลนเนี่ยถ้าดีแลนทำงานอันนี้ปุ๊บดีแลนได้เงินดีแลนเอาไปซื้อของเล่นได้นะขั้นตอนที่1สเต็ปเนี้ยก็คือได้ตังค์แล้วจะไปซื้อของเล่นได้ เขาอยากได้อะไรใช่ไหม อยากได้อะไรพาไปซื้อมันก็เป็นรีวอร์ดในการทำงานของเขาขั้นตอนที่2ก็คือดีแลนแต่ถ้าหนูอยากได้ชิ้นที่ใหญ่กว่านี้ดีแลนต้องเซฟนะ ต้องเก็บตังค์ ไม่ใช่ว่าดีแลนทำงานนี้ปุ๊บแล้วดีแลนเอามาใช้เลยดีแลนจะต้องทำงาน2ครั้งเพื่อที่จะเอาเงินนั้นๆน่ะที่เป็นก้อนใหญ่ขึ้นเพื่อจะซื้อของเล่นชิ้นที่มันมีมูลค่ามากขึ้นอะไรเงี้ยก็คือสอนให้เขาเก็บเหมือน basically ก็เหมือนสอนเขาเรื่องคุณค่า อ่า ของเงินของทุกอย่างโดยตั้งแต่เด็กๆเลย ให้รู้ว่าสิ่งที่มีทุกอย่างทุกวันนี้ที่พ่อแม่หามาที่มีชีวิตที่สบายก็คือจากการทำงานแบบนี้ ใช่ อะไรเงี้ยเขาถึงจะเข้าใจแล้วยอมทำต่อใช่ปะ ถูกแล้วก็อย่างล่าสุดก็สอนเขาว่าคือเขาดีแลนก็จะแบบชอบหยอดกระปุกนางจะชอบมีกระปุกหยอดเหรียญอะไรเงี้ยเห็นพ่อวางเงินอะไรไว้ตรงไหนนางก็หยิบเงินพ่อ ไม่แค่ช่วยเอาไป อร่อยแล้ว ที่ไงต่อไปเงินพ่อหายเนียนๆแล้วก็หยิบไป พ่อมาใช้คือล่าสุดเนี่ยนี่ก็จะบอกว่าดีแลนเงินน่ะมันไม่โตหรอกอยู่ในกระปุกออมสินอย่างเงี้ยหนูเอาไปลงทุนซื้อทองไหม สอนแล้วเหรอที่เขาไปซื้อทองกัน ตอนแรกเขาก็ไม่เข้าใจเขาบอกทำไมจะเอาเงินดีแลนไปไหนหมดอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เข้าใจ ดีเล่นงงแต่เด็กเลยเหรอลูก เขาอยากได้ 3D printer เฮ้ยอยากได้เหมือนพี่ไลฟ์ อยากได้ 3D printer อ๋อเหรอ แต่เขาก็จะถึงวัยที่แบบเริ่มเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไร อ่า อย่างเดมี่อาจจะยังไม่ถึงวัยอะไรเงี้ย ก็เห็นกำท้องแน่นเลยนะในคลิปอะเดมมี่
แต่นั้นแหละก็คือมันก็ต้องมีการแบบเวลาไปทำงานกับลูกมันก็ต้องคุยกับลูกก่อนว่า จะไม่ใช่ว่าแบบไปถึงปุ๊บแล้วเข้าทำงานได้เลยพี่แมทก็จะเป็นคนแบบมาคอยเตรียมก่อนโอเค today we're gonna do this อยู่อยากได้อันนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ใช่ มีแบบมี reward ให้เขา ใช่เราโตขึ้นหน่อยค่อยมาสอนเขาว่าบางทีก็ทำเพื่อไม่ต้อง reward อะไรเงี้ยจุกมาก Hi สวัสดียัง อ้าวป้าสวัสดีค่ะ Baby Wanna give me a hug? สวัสดีป้าแอร์ยัง I wanna have a hug with you. เบบี้ สวัสดียังสวัสดียังคะ สวัสดี บ๊าย ค่ะ บาย สวัสดีก่อน สวัสดีสวยเก่งมาก แล้วย้อนกลับไปนิดนึงตอนนั้นที่เหมือนกับดีแลนเขาบอกเขาแค่อยากจะเล่นอะไรอย่างเงี้ย อ่า แล้วเรารับมือเหตุการณ์ในตอนนั้นยังไง แล้วหลังจากนั้นยังไงด้วยอ่ะ คือถ้าณตอนนั้นเลยแล้วก็บอกขอเบรกกองแป๊บนึงได้ไหมขอลูกพักแป๊บนึงให้เขาเล่นแป๊บนึงเนาะเพราะว่าถ่ายต่อไปก็คือไม่ได้ซีนที่ต้องการแน่ๆแล้วหลังจากนั้นน่ะเราก็คือต้องมาประชุมผู้ปกครอง ประชุ แล้ว ม ล่ะ ต้องคุยกันนิดนึง ใช่แล้วประชุมผู้ปกครองแหละว่าเราต้องบาลานซ์ชีวิตการทำงานกับชีวิตในวัยเด็กเขายังไงให้มันโอเคอะไรเงี้ยก็คุยกันว่าโอเคชั่วโมงการทำงานก็คือต้องดูว่าเด็กอ่ะไหวที่เท่าไหร่เราอาจจะต้องลดชั่วโมงการทำงานของเด็กลงมา แล้วก็ในความ demanding ของสิ่งที่ต้องถ่ายทำหรือต้อง deliver อ่ะก็อาจจะต้องแบบลดทอนลงหน่อยในเอาไอ้ที่เขาทำได้อะไรเงี้ยก็ต้องดู case by case ไป คือเหมือนเขาอย่างเดนนี่กับดีแลนเนี้ยคือคนรู้จักเขาตั้งแต่เขาเกิดมาแรกๆเลยที่อย่างบอกว่าดีแลนอ่ะไม่เอาเลยอ่ะแม็กก็จะได้อยู่ในช่วงที่เขาแบบเริ่มโต แล้วก็เวลาเจอแฟนคลับมาขอถ่ายรูปอย่างเงี้ยพี่แม็กเขาก็จะมีวิธีถามดีแลนก่อนคือคนที่มาขอก็น่ารักด้วยแหละเขาก็รอว่าดีแลนจะให้เขาถ่ายไหมแล้วพี่แม็กก็จะถามว่าเป็นยังไงบ้างอยากถ่ายรูปหรือเปล่าดีแลนเขาก็จะแบบโอเคถ่ายได้คือพอเขาเริ่มโตเขาเข้าใจเองมันคือธรรมชาติของเด็ก เขาโนก็ไม่บังคับเขาก็บอกขอโทษนะครับน้อง ใช่ก็ขอโทษได้ ทุกคนที่ทำให้เดียมองเห็นจุดเนี้ยคือครูของลูกก็เขาก็บอกว่าเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะ ที่มี basic human rights ที่ควรจะ say yes หรือ no ได้ตามที่เขาต้องการ ไม่ใช่ว่าใครมาขอถ่ายแล้วเราจะต้องให้บังคับให้เขาต้องถ่ายอะไรอย่างเงี้ยคือเด็กก็ควรที่จะมี rights ของเขาทางเลือกของเขาอะไรเงี้ย ใช่นี่คือไรซ์อย่าง ใช่ นี่คือไร อยากจะเล่นก็เล่นลูก มีคำถามแล้วเวลาเขาไปเจอคนเยอะๆอะเขางงไหมว่าทุกคนแบบใครก็ไม่รู้แบบเต็มไปหมดเลยแบบเดียร์ มารู้จักเขาได้ไง ยู ใช่ห บอกเขาว่าคนพวกนี้คือใคร คือก็ไม่ได้อุ๊ยเดี๋ยวนี้ ไม่ ผ ขนนี่ ไม่ใช่ ขนเก้าอี้ ขนเก้าอี้ใด ไม่เดี๋ยวนี้คือผมงอก ไม่ ๆไม่ใช่มันขนอันนี้เดีย คือเขาเรียกว่าไงอ่ะเราก็ไม่ได้อธิบายให้เขาฟังแล้วก็เขาคงไม่ได้รู้ความแตกต่างอย่างเราอ่ะเราเพิ่งมาเข้าวงการตอนอายุแบบ18คือโตแล้ว แต่เขาอ่ะไม่ใช่อะไรคือเขาเกิดมาแล้ว she knows nothing else โอเค คือเกิดมาปุ๊บคือทุกคนรู้จักเขาทันที อย่างเราอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นจาก normal ที่ไม่มีใครรู้จักมันก็กลายเป็น new normal ที่คนทักเรา แต่ของเขามันคือเรื่อง normal มาตั้งแต่นั้นอ่ะมันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าไม่ชิน เพราะว่าเขาเกิดมาก็เป็นอย่างนั้นตลอด ล่าสุดก็เหมือนมีถามดีแลนไปเหมือนกัน พอดีแลนโตก็แบบพี่แมทไปถามว่าดีแลนเป็นยังไงเนี่ยแบบคนขอดีแลนถ่ายรูปดีแลนชอบไหมถ่ายได้ไหมโอเค we're famous นี่เดี๋ยวนี้เขาชินแล้ว อีกคำที่เขาพูดกันเลยแบบเวลาคนมาเยอะyeah they're my fanดีแลนคือถ้าไม่คิดอะไรมากคือเพราะเขายังเด็กมันก็โอเค แต่ว่าตอนโตเนี่ยคือ ต้องพูดอะไรแบบนี้นะ คือมันดูแบบ yeah we're famous แต่เนี้ยยูจะสอนเขาว่ายังไงว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันเป็น not priority มันคืออะไรมันเป็น privilege อย่างหนึ่งหรือเปล่าหรือยูสอนให้เขาแยกแยะว่าเฮ้ยเราไม่ควร abuse ก็มีสอนเขาตั้งแต่เด็กเพราะว่าเวลาเราต้องไปทำงานเราต้องอธิบายว่าแบบคือเราโชคดีนะลูกที่เรามีงานทำแล้วก็บางคนน่ะไม่มีนะอะไรอย่างเงี้ยคือสมมติว่าเราขับรถไปในเมืองอย่างเงี้ยบางทีดีแลนเขาก็เห็นคนมาขายน้ำส้มข้างๆกระจกรถอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามว่าทำไมเขาทำแบบนั้นเขาขายอะไรอะไรเงี้ยก็บอกว่านี่คืออาชีพเขาไอ้ลูกอย่างเราอ่ะเราต้องไปถ่ายโฆษณาเราต้องไปออกงานอีเวนต์ใช่ไหมลูกเราต้องทำนู่นนี่นั่นใช่ไหมเนี่ยอาชีพเขาลูก เขาคือขายน้ำส้ม เขาขายน้ำส้มอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็จะบอกว่าแต่ดีแลนต้องรู้สึกว่าดีแลนโชคดีนะเพราะว่าดีแลนอ่ะเห็นไหมว่าเขาเหนื่อยขนาดไหนแต่ดีแลนตั้งใจทำงานแล้วดีแลนก็กลับบ้านแล้วก็ทุกอย่างก็คือสบายแล้วก็ดีแลนได้เงินเยอะกว่าเขานะดีแลนต้องรู้สึกว่าดีแลนโชคดีนะว่าเราอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ได้ตอบคำตอบจากดีแลนก็คืองั้นดีแลนเหมาหมดเลยได้ไหมดีแลนซื้อหมดเลยได้ไหมอย่าร้อง
ร้อนนาร้องไห้เหรอ แต่ก็พยายามสอนเขานั่นแหละ คือก็เหมือนจะคุยกับดีแลนเยอะกว่าคนอื่น เพราะว่าเขาโตแล้ว เข้าใจ อะไรอย่างเงี้ย ใช่กูด ไปกูจอบเนี่ยเรากูจอบ อย่างแบบบางทีขับรถไปก็จะเห็นคนที่ไม่มีบ้านดีแลนก็ถามทำไมเขามานอนอยู่ตรงนี้ดีแลนไม่เข้าใจอะไรเงี้ยก็บอกอ๋อเขาไม่มีบ้านดีแลนเขาไม่มีบ้านอยู่ดีแลนต้องรู้สึกโชคดีนะว่าเห็นไหมดีแลนมีโรงเรียนมีบ้านอยู่มีครอบครัวมีอาหารกินคนบางคนเขาไม่โชคดีเหมือนเรานะลูกอะไรเงี้ยก็จะสอนเขาบอกว่างั้นดีแลนโตไปดีแลนอยากจะสร้างโรงแรมให้คนเหล่านี้อยู่อะไรเงี้ยคือมันสอนคือเขาก็จะแบบแล้วเขาก็จะคิดบอกว่าดีแลนอยากจะสร้างโรงแรมแล้วก็ดีแลนรู้สึกว่าช่วงนี้มันมีพอลูชันเยอะดีแลนคิดว่าเดี๋ยวดีแลนจะสร้างรถที่มันใช้โซล่าแล้วก็ขับด้วยโซล่าคือเขาก็จะมีความคิดอะไรของเขา ดีจังเลยอ่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้บางทีมันก็ไม่ได้สอน อาจจะสอนโดยรวมแบบ general แต่ว่าไอ้พวกดีเทลต่างๆเนี่ยเขาก็คงแบบเอาไปอยู่ในหัวแล้วก็อันนี้ คุณซาบซึ้งหลานคุณเป็นคนน่ารัก แล้วก็มีคำถามหนึ่ง คือตอนเนี้ยยุคสมัยอ่ะมันเปลี่ยนไปมากๆ คือทุกอย่างคือโซเชียลมีเดียหมด ความสำคัญของ following ต่างๆ คือรู้ว่าเด็กพวกเนี้ยยังเด็กเกินที่จะเข้าใจ แต่ยูเตรียมจะอธิบายให้ลูกฟังไหมเหมือนแค่ยูทำ IG account ให้ทั้งดิแลนเดมมี่และดีออนเดมมี่คือมีคน follow แบบจะล้านแล้วหรือยูจะอธิบายเขายังไง เราก็ต้อง protect ลูกจากสิ่งเหล่านี้ด้วยนะไอ้เลยสูว่ามันก็เป็นอะไรที่มันก็สำคัญเพราะว่ามันคือยุคสมัยของแบบโซเชียลมีเดียแล้วก็เป็นโลกอีกโลกหนึ่งเลยอย่างเงี้ยคือตอนเนี้ยลูกยังไม่ถูก expose ถึงตรงนั้นเขาอาจจะรู้คำว่า Instagram อาจจะรู้ YouTube แต่เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีให้เขาไว้ก็คือเหมือนเราสร้าง asset ไว้ให้เขา ใช่แล้วเขาก็โตพร้อมเล่นก็ต่อยอด ใช่ก็ต่อยอดไปแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะวัดความสำเร็จในชีวิตของเขาถูกเพราะฉะนั้นก็ต้องสอนแบบปูฐานให้เขามาดีๆว่าแบบการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต เราจะต้องตั้งใจทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็จะค่อยๆแบบสอนเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็คือไม่มีใครแคร์ว่านี่คือเป็นฉากรายการหรืออะไรอยากจะมาเข้าจะมาหน้าจะมาทำอะไรก็คือตามสบาย เดียบอกว่าเวลาวันที่มีถ่ายโฆษณาพี่แม่ก็จะเป็นคนแบบอธิบาย แต่ก็จะเป็นแบบ ทั้ง พ โฆ ลัง ษ เด็ ณาก อะ ทั้งอีเวนต์พี่แม็กก็จะบรีฟเด็กก่อนว่า ฉันว่าไม่ได้เลยแน่เลย ไม่มีใครตอบสักคนนะคะวัน อธิ นี้ บายเหรอคือเหมือนว่าปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละตั้งแต่นานแล้วว่านี่คืองานเรา นี่คืองานเราครอบครัวเราอะทำงานนี้ แบบนี้ นี่คือสิ่งที่เราต้องทำเพื่อที่จะอยู่รอดอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็บอกมันก็เป็นวันที่อยู่เด็กๆจะต้องมาทำงานบ้างนะ แต่ว่าจะพยายามไม่ให้มันยากเกินไปหรือว่าหนักเกินไป You like to work? ก็คือเรียกประชุม No. Do you want to go to school Yeah, really? แปลก ใช่เหรอ สลับเหรอ Do you want to help me get subscribers on my show น้าแอร์พาไปเที่ยวเป เอา ล่า อังก็เป็นไหม อังเข้าเบนนะอังเข้าเบนนะ เย่ อังเข้าเบนนะ ไม่ก็คือแบบอย่างตอนถ่ายที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้คือถ่าย 3D dish ตอนเด็กๆก็จะแบบคือเราก็รู้สึกเหมือนเราอ่ะบังคับลูกทำเพราะบางทีเขาก็แบบไม่อยากถ่ายแล้วเขาก็จะแบบฉันไม่อยากทำฉันไม่อยากพูดฉันไม่อยากอยู่ในฉากอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกฟีลแบบว่าเฮ้ยฉันบังคับลูกทำอะไรอยู่วะเนี่ยทำไมถึงต้องเอาลูกมาถ่ายวะ ใช่เราก็สงสารคือก็พยายามไม่ให้มันหนักเกินไป แต่ว่าในขณะเดียวกันเขาก็ได้เงินสิ่งเราก็เก็บให้เขามันก็เพื่ออนาคต ซึ่งก็แลกกันไป แต่ว่ายังไงก็พยายามไม่ให้มันหนักเกินไปเนาะ ทุกเด็กๆ ทุกคนที่เขาทำมาก็เก็บไว้ให้เขาหมดนะไม่ใช่ว่าพ่อแม่เอามาเป็นค่าเทอมอะไรอย่างงี้ไม่มีนะ เราก็จะเก็บไว้ให้เขาในแต่ละบัญชีว่างานนี้เดมมี่ทำนี่ค่าตัวเดมมี่นี่ค่าตัวดีแลนก็จะเก็บให้เขาจนเขาโตแต่ตอนนี้ก็ต้องมาคิดว่าแล้วลงทุนยังไงให้เงินมันไม่เฟ้ออะไรเงี้ยเพราะเก็บให้เขาระยะยาวนี่เราก็ต้องมานั่งแผนให้เขาอีกที นี่หันมาถาม How many subscribers do you have ใช่แล้วที่จะบอกก็คือพอเราไม่ได้ถ่าย 3D Dish มาสักแป๊บหนึ่งเดมมี่ก็ถามว่ามัมมี่เดมมี่อยากให้ subscriber มันเพิ่มขึ้น อยากถ่าย 3D Dish อยากจะทำเมนูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพอเขาไม่ได้ทำเขาก็คิดถึงการที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลย ใช่ เราก็พยายามทำให้มันเป็นความสนุกแหละ ใช่ แต่ว่าแต่มันก็เป็นการทำงาน มากัดแม่ ดิแลนมาทางบ้านเลยมาดิแลนพี่ดิแลนพี่เขามีคำถามเล่าให้พี่ฟังหน่อย เนี่ยแหละเวลามาคับเป็นอย่างนี้ก็ได้ พี่เขาตื่นเต้นพี่เขาดูรายการ 3D Dish ของดิแลน นี่อยากรู้ว่าดิแลนชอบรายการ 3D Dish ไหมครับ ที่ทำกับน้องๆ
แล้วตอนเนี้ยไม่ค่อยได้ถ่ายแล้วดีแลนอยากกลับไปถ่ายไหม อยากถ่ายรายการ 3D Dish อีกไหม เฉยๆหรอ Dylan, do you like to go on stage at the events with us sometimes? to like talk You can say no if you don't like it Kind of. kind of no or kind of yes What do you like about that? Sometimes there are like fun activities. Okay, like the one where you get to jump into the balls and everything? Yeah. What don't you like about it? Standing in front of a lot of people. oh yeah Why? do you get tired when you go to work with mommy and daddy Not really. Mostly just hot. that's hot why are you hot Because he's why don't gotta- you just work at the aircon Because you gotta wear like. What about 3D Dish? You like doing the show? yeah Yeah? Why do you like it? I like to cook. oh that's nice I like cooking. Do you like working with your brother and sister? Kind of. kind of Who's easier to work with? Both are kind of hard. both are quite hard Demi like gets angry a lot. and what about Dion And Dion, it's kind of hard to control. จากการที่ดีแลนทำงานมาเยอะๆ you made money what do you want to do with all that money Nothing. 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 nothing อ่ะเดี๋ยวเราอยาก what would you want to do with the money that you saved Toy. toy Toys. okay toys Video games. video games what was the big thing you New really house. want new house you have a new house didn't you say you wanted a something Nintendo. 3D printer. yeah แล้วตอน Because it's like what you like to do, right? What do you want to be when you grow up? What do you want to have? Dylan has already got it planned out. Tell us about the master plan. เขามี master plan ของเขาno everybody wants to hear about it because it's very cool yeah you can share it. It's a cool Dylan idea. loves to build. You want me to, can I say it? Can I tell them what บอ you ก said? พ่อไป Can you แล้ว tell me what you want to do? Can I tell them? ได้ไหม Sure. ได้ไหม Dylan wants to be an engineer. oh wow Wants to build things and because he told me many times. And he wants to wants to have a business. Yeah, a company. Building what? To do with cars, I think. Remember. Solar powered, right? ให้แบบนี้เล่าไปแล้ว Yeah. ดิแลนอยากจะผลิตรถโซล่า เจ๋งมาก โอเค thank you ดิแลนไปบาย thank you แล้วทีนี้พอเขาเริ่มโตเขาเห็นผลงานตัวเองเนาะแบบ YouTube ก็มีใน โฆษณา โฆษณาในโทรทัศน์อะไรแบบเนี้ยแล้วพอเขาเห็นตัวเองเขาคุยกับเรายังไง หรือว่าแบบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะไปอีกให้คนเห็นเขาเยอะกว่านี้อะไรแบบเนี้ยเปล่า อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่แบบเหมือนปมในใจแม่ที่เรารู้สึกว่าแบบเราให้ลูกทำอะไรแม่งเยอะแยะว่าทำงานเยอะแยะไปหมดใช่ปะคือตอนเด็กๆ ที่เขายังไม่ได้คุยอะไรกับเรามากมาย หรือว่าได้ดูผลงานของเขาหรือแบบเข้าใจในสิ่งที่เขาทำมาอย่างเงี้ยเราก็รู้สึก guilty ว่าแบบให้ลูกทำงานเยอะไปไหมเราบาลานซ์ชีวิตลูกโอเคไหมหรือเราแม่งใช้ลูกทำงานเกินเหตุไหมอะไรเงี้ยพอช่วงหลังอ่ะเด็กก็เลยผลิตทุกอย่างน้อยลง อย่างที่เห็นคือ 3D Dish เด็กก็หยุดการผลิตไปบ้าง เริ่มน้อยลง เพราะว่ารู้สึกว่าเราบังคับลูกทำไปไหมลูกไม่ได้แฮปปี้นี่เอาลูกมาเหนื่อยทำไม กลายเป็นว่าตอนเนี้ยลูกกลับมาถามว่าดีแลนอยากทำงานอีกนะดีแลนอยากถ่าย Daily Dean นะอะไรอย่างเงี้ยเด็กเราก็เลยรู้สึกว่าก็เบาลงมากับความรู้สึก guilty ที่เรามีว่าอย่างน้อยอ่ะ เขาเริ่มโตแล้วเขา เออ แบบ อย่างน้อยเขาก็สนุก เอ่ยปาเองอืม ใช่อย่างน้อยที่ผ่านมาที่เราจับเขาทำเขาก็สนุกบ้างแหละ ที่ถามทั้งหมดเนี่ยก็คือถามมาเป็นข้อมูล คือด้วยความที่แอร์กับเบนอะคือแอร์เป็นคนเดียวที่อยู่ในวงการเนาะอย่างเดียกับพี่แมทก็คือเขาอยู่ทั้งคู่เขาก็มีอาชีพอยู่ตรงนี้จริงๆอะไรเงี้ยแอร์ก็แค่คิดว่าคินอาจจะไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้ แต่ก็คุยกับเบนว่าถ้ามีอยากจะทำแบบ under แบบ our terms อย่างเงี้ยที่คินมาออกส่วนมากตอนนี้ก็จะเป็นแค่ในช่องของแอร์เอง คือยังไม่มีแบบได้ไปออกงานแต่ก็โทรมาถามนะว่า ใช่มี เดี วัน ย หนึ่งค่ะ เอาลูกออกอีเวนต์เร็ว ตอน สุ อายุ ดตอน เท่า เท่า ไห ไห ร่ ร่ไปมันเร็วไปไหมหรืออะไรคือเราก็จะปรึกษาว่ามันควรไม่ควรจริงๆแอร์ก็ยังคิดไตร่ตรองอยู่ว่าจะเอายังไงคือจริงๆก็ไม่ได้อยากให้เขามา expose ทางด้านนี้เยอะเท่าไหร่เราไม่ชอบหรืออะไรนะคะแค่รู้สึกว่าเรายังไม่รู้จะทำตัวยังไงอะเรายังไม่รู้จะวางตัวยังไงคือก็คุยกับเบนไว้บ้างว่ามากน้อยขนาดไหนจะต้องดูอีกทีนึงก็คืองานมันก็ไม่ได้เยอะไม่ได้เข้ามาเยอะขนาดนั้นจะมีคอนเทนต์แบบของเราเองแบบน่ารักมากกว่าตอนนี้ก็เข้ามาดูช่องแอร์วินเป็นพาร์ทออฟฟิเชียลได้นะคะมีรายการยังไงแม่อยู่นะคะ subscribe ช่องนี้แล้วอย่าลืมไป subscribe ช่องนู้นด้วยนะคะ ก็กระดิ่งนะคะดิ้ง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  แล้วอย่างพี่ใหญ่ล่ะพี่ไลฟ์คือโตสุดแล้วตอนนี้10 ขวบแล้ว ใช่ 10 10แล้วเร็วมาก เร็ว สิ มาก บขวบแล้ว อย่างเงี้ย อะ พี่ไลฟ์เนี่ย เนี่ยตามมาติดๆ เขารู้ไหมว่าแบบ
แม่เป็นใคร รู้ไม่เขารู้ ตัวแม่เองก็แม่ไม่รู้ว่าแม่เป็นใคร ใช่เขารู้ว่าเป็นผู้ประกาศข่า อื ว ม แล้วก็จะมีแบบเพื่อนๆที่โรงเรียนบ้างแหละที่ผู้ปกครองเขาดูข่าวอะไรแบบเนี้ยเขาก็รู้เขาก็จะถามว่าแบบเอ้ยแม่แบบอ่านข่าวใช่ไหมหรืออะไรแบบเนี้ยหรือว่าบางทีเหมือนแบบแม่เพื่อนมาตาม Instagram แม่อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยใช่มาเล่าให้ฟังว่าแบบเนี่ยมีแม่เพื่อนเห็นเขาจาก IG แล้วด้วยความที่เขาพอเขาเริ่มโตแล้วเขาก็จะเหมือนกับว่าอันนี้ให้ลงได้นะ ตัวเขานะหมายถึงคอนเทนต์เขานะถ้าคนที่รู้จักแอมก็จะรู้เลยว่า จะเลือกเอง เรื่องถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับลูกจะอยู่แต่ใน Facebook ที่มีแต่คนรู้จักแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นใน IG อย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยมีลูกมากสักเท่าไหร่นะด้วยความที่ของแอมก็เป็นผู้ประกาศข่าวแล้วก็น้องชายแอมเป็นทนายสิทธิมนุษยชนแรกๆที่แค่ส่งรูปหลานที่เป็นแบบเด็กเบบีที่ยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอะไรลูกเล็กๆแล้วก็อุ้ยลูกเราน่ารักเนาะแล้วก็ลงรูปเยอะมากลงทุกอิริยาบถมันก็เริ่มมีอะไรที่เหมือนกับว่าเรื่องสิทธิเด็กเข้ามาเรื่องแบบ ใช่ เดี๋ยวพอลูกโตแล้วเขาย้อนกลับมาดูรูปนี้เขาอาจจะไม่ชอบที่พ่อแม่ลงอะไรแบบนี้ของเขาก็ได้ แต่เราก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าทำให้มันเกินไปก็คือแค่ปรับให้มันน้อยลง แล้วพอยิ่งเขาโตขึ้นเรื่อยๆเราก็ถามเขาแล้วว่าแบบ ได้ไหม อันนี้โอเคเปล่าว่าอันนี้ตลกไม่ลงได้เปล่าเราก็โอเค แต่ก็มีแอบบ้างเพราะเป็นสตอรี่แบบเดียวมันก็หายไปแล้วเนอะปะตอน ฉัน เด็ก ล ๆ งรูปคินอยู่ในอ่างแล้วเขียนว่าเสียคินลงอ่างคินด่าแม่แน่ แอมว่ามันข้อดีข้อเสียมัน มี มันคนละมุมมันคนละมุม เพราะฉะนั้นครอบครัวไหนที่มันเหมาะกับอะไรว่ามันก็ต้องเป็นไปในแนวทางนั้น อย่างไรพอเริ่มโตก็บอกอยากเป็นยูทูบเบอร์ก็จะถ่ายคลิปอะไรของเขาแต่ว่าก็จะเป็นอันที่ยังไม่ได้ให้คนดูเขาก็จะถ่ายคลิปอะไรของเขาเล่นไปแบบนี้แล้วก็แบบโชว์ฝีมือการตัดต่อนู่นนี่นั่นแล้วก็จะมาโชว์เราอะไรแบบนี้แอมว่าเราเป็นพ่อแม่เราเป็นพ่อแม่รุ่นใหม่หมดแล้วคือเขาจะเป็นอะไรก็คือเป็นอันนั้น ให้เขาเลือก ใช่เขาทุกวันนี้ก็จะแบบแม่มีคนตามใน TikTok เท่าไหร่แม่สามารถไปประกาศใน TikTok ได้ไหมว่าให้คนมาตามไลฟ์ใน YouTube อะไรแบบเนี้ย พี่แอมลงทำคลิปที่น่ารักมากเลยทุกคนคะพอดีว่าลูกชายต้องการให้ช่วยไปตามหน่อยกันนะ ไม่ก็บอกว่าแอมก็บอกว่าทำให้ได้แต่ว่าไลฟ์ต้องไปทำอยู่คอนเทนต์ของไลฟ์ให้แบบน่าสนใจแล้วแม่จะทำให้เขาบอกโอเคเดี๋ยวลองคิดก่อนว่าจะทำอะไร ก็อันนี้ก็เป็นการเลี้ยงลูกนะคะในฉบับของเดียซึ่งก็อาจจะไม่ได้เหมือนบ้านอื่น หรือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนเห็นด้วย แต่มันก็เป็นวิธีที่เราก็เหมือนลองผิดลองถูกกันมา แล้วคิดว่าอันนี้ก็อาจจะเวิร์กสำหรับครอบครัวเรามากที่สุด แล้วก็เป็นวิธีของบ้านแอมบ้านแอร์อย่างเงี้ยแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ แต่ก็เวิร์กสำหรับแต่ละครอบครัว ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูเด็กๆบ้านเดียละกันนะคะ ก็ถ้าใคร โฆษณาเข้าได้นะคะ โฆษณาเข้าได้นะคะพร้อมทำ 3D dish นะคะ หรือว่าต้องขออภัยถ้ามาขอถ่ายรูปแล้วลูกเหวี่ยงใส่นะคะ ก็อาจจะมีเป็นบางอารมณ์บ้าง ขอบคุณทุกคนที่เฝ้าชมจนจบคลิปนะคะ มาเจอกับ Mothership ได้นะคะ ทุกวันพฤหัสเว้นวันพฤหัสนะคะ1 ทุ่มตรงทางช่องของ ลิเดียสลันดัตดีนนะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ดิ้ง